บนโซเชียลแชร์แนะนำเพื่อนสมาชิกหากกินผลไม้แล้วอย่าโยนเมล็ดผลไม้ทิ้งถังขยะแต่ให้ผึ่งแดดห่อเก็บไว้ในรถแล้วเอาไปโยนตามข้างทางช่วยกันเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้โลกนี้ชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ที่ภาควิชาพืชสวนคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับคำแนะนำนี้ถูกต้องไหมครับไม่ถูกต้องนะผมเข้าใจว่าเป็นเจตนาที่ดีของคนที่เขาเขียนเนี่ยแต่ว่าวิธีการมันไม่ค่อยถูกต้องนะผลไม้ที่ปลูกในบ้านเราโดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเมล็ดสดหมายความว่าถ้าเราไปเก็บเอาไว้ความงอกมันจะลดลงแค่1 สัปดาห์นี้ก็ลดลงเยอะแล้ว 3-4 สัปดาห์ก็แทบไม่งอกแล้วไม่เหลืออะไรละเขาแนะวิธีเก็บเมล็ดผลไม้โดยเริ่มจากเอามาล้างทำความสะอาดนะเป็นขั้นตอนแรกที่ถูกต้องวิธีอื่นๆไม่ถูกต้องนะจากนั้นนำไปผึ่งแดดให้แห้งเมล็ดเหล่านี้เป็นเมล็ดสดมันไม่ต้องการลดความชื้นในเมล็ดถ้าเรามันไปผึ่งแดดเมล็ดมันก็จะตายโดยส่วนใหญ่แล้วห่อเก็บไว้ในหนังสือพิมพ์ไม่ถูกนะเพราะเนื่องจากว่าการห่อกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยการถ่ายเทอากาศต่ำและเกิดความร้อนความชื้นสูงมีโอกาสเชื้อราเชื้อโรคเข้าไปเจริญในเมล็ดได้และเก็บไว้ในรถของคุณยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยเพราะร้อนในรถยนต์เนี่ยเชื้อราเชื้อโรคต่างๆก็จะเจริญและพัฒนาได้ดีเมื่อเจอพื้นที่โล่งริมทางให้โยนเมล็ดเหล่านี้ลงไปไม่ควรทำเลยอย่างแรกระยะมันได้นิดเดียวเราโยนยังไงก็ได้ไม่กี่เมตรหรอกถ้าหากสมมุติว่าเมล็ดเหล่านั้นมันเจริญเติบโตได้มันก็จะบดบังทัศนวิสัยในอนาคตเพราะมันใกล้ทางเกินไปเป็นภาระให้กับหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องซึ่งอาจารย์บอกว่าไม่ใช่ต้นไม้ทุกชนิดจะเหมาะปลูกริมถนนเกิดมีต้นมะม่วงปลูกขึ้นมาฝนตกมาบนถนนรถเหยียบก็มีโอกาสจะถลายลื่นประสบอุบัติเหตุได้เขายังบอกว่าเพื่อรอให้เมล็ดเหล่านั้นเจริญเติบโตในช่วงฤดูฝนที่กำลังจะมาถึงไม่ได้ครับเพราะเมล็ดเหล่านี้เนี่ยมีอายุการเก็บรักษาสั้นมากพูดง่ายๆคือแกะออกจากผลทานเสร็จก็ต้องรีบเพาะเลยบางคนประสงค์ดีบอกเอาไว้เข้าตู้เย็นก็แล้วกันเมล็ดไม้ผลโดยส่วนใหญ่เข้าตู้เย็นไม่ได้เขาไม่ทนต่ออุณหภูมิต่ำอาจารย์ชี้ว่าแม้ถ้าต้นไหนรอดก็อาจจะรอดได้ไม่นานตายเยอะมากถ้าไม่มีการดูแลมันรอดในช่วงฤดูฝนก็จริงพอมันเข้าฤดูแล้งล่ะมันจะรอดต่ออีกไหมอย่างเมล็ดทุเรียนเงาะลองกองมังคุดลำไยลิ้นจี่พวกนี้เราเรียกว่าเป็นเมล็ดสด unorthodox seeds ต้องการความชื้นสูงแยกออกจากผลแล้วต้องรีบนำมาปลูกมันต่างกับเมล็ดอื่นๆเช่นเมล็ดข้าวเมล็ดข้าวโพดพวกนี้เป็นเมล็ดแห้งเป็น orthodox seeds พวกนี้เก็บได้นานอยู่ได้เป็นปีๆหากต้องการนำเมล็ดผลไม้ไปปลูกอาจารย์แนะนำวิธีที่ถูกต้องดังนี้หลังจากทานเรียบร้อยนำเมล็ดเหล่านั้นไปล้างเพื่อให้น้ำตาลคาร์โบไฮเดรตต่างๆที่ติดในเมล็ดหลุดออกไปเสร็จแล้วหลังจากนั้นผึ่งในที่ร่ม 1-2 วันให้แค่เปลือกมันแห้งเท่านั้นเองพอเปลือกแห้งรีบเพาะเลยพออายุประมาณสัก4 เดือนขึ้นไปเราก็สามารถที่จะนำลงปลูกได้และถ้าอยากเพิ่มพื้นที่สีเขียวจริงๆง่ายที่สุดคือพื้นที่ของเราเองรอบบ้านนี่แหละง่ายที่สุดแล้วปลูกเลยดูแลได้ด้วยแล้วก็ให้ผลผลิตดีกว่าเราไปปลูกโดยที่ไม่มีคนดูแลหรือรวมตัวกันไปปลูกหวังดีจะปลูกป่ารวมกลุ่มกันไปหาพื้นที่ปลูกมันจะได้ปลูกได้อย่างถาวรจัดการง่ายแล้วก็ไม่เกิดปัญหาตามมาภายหลังดังนั้นสรุปแล้วคำแนะนำให้เก็บเมล็ดผลไม้ไว้ปลูกริมถนนนี่เป็นยังไงครับจริงๆไม่ควรแชร์ต่อนะครับข้อความนี้เนี่ยเป็นเจตนาที่ดีที่ต้องการช่วยกันสร้างป่าแต่เนื่องจากวิธีการไม่ค่อยถูกต้องตามหลักวิชาการนักอาจจะประสบความสำเร็จได้ยากแล้วก็อาจจะมีปัญหาอื่นๆตามมาในภายหลังด้วยเจตนาดีที่จะเกิดผลต้องอาศัยความเข้าใจที่ถูกต้องด้วยนะครับรู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จกับคลิปพิเศษที่ไม่มีบนหน้าจอทีวีกดติดตามช่อง YouTube ชั่วก่อนแชร์ครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชั่วก่อนแชร์การแชร์เรื่องไม่จริงอาจส่งผลเสียมากกว่าที่คิดสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์